สวัสดีครับขอต้อนรับคุณเข้าสู่ฟาร์มปันฟาร์มกันนะครับวันนี้เราพามาดูวิธีการย้ายกุ้ง3เฟสนะครับที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเฟส1นะครับ15คิวนะฮะย้ายลงมาที่บ่อ250คิวนะฮะแล้วก็เลี้ยงต่อที่46วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาดูการย้ายกุ้งกันนะครับตามผมเข้ามาดูเลยครับเต็นท์อยู่ด้านหน้านี้ก็คือบ่อ250คิวนะครับปล่อยกุ้งที่400ตัวต่อตารางเมตรบ่อนี้ก็ปล่อยกุ้งที่100,000ตัวนะครับอายุ46วันนะฮะไซส์อยู่ประมาณ105ตัวครับแล้วก็จะย้ายแล้วก็ส่งผ่านท่อ6นิ้วข้ามไปอีกบ่ออีกด้านหนึ่งซึ่งเป็นบ่อเลี้ยงพื้นที่5ไร่นะครับนี่ก็คือวิวบรรยากาศของพื้นที่โดยประมาณนะครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเข้ามาดูการย้ายกุ้งจริงๆกันนะครับอีกสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับผู้จัดการฟาร์ม2ท่านหน่อยครับนะครับนี่คือคุณโน่กับคุณอัดนะครับนี่ก็คือผู้จัดการฟาร์มปันนะครับดูแลเรื่องการอนุบาลอีกสักครู่เราจะทำการย้ายกุ้งกันนะครับที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือจะเป็นโปรแกรมการจัดการนะฮะที่เห็นอยู่ในบ่อชาร์จตรงนี้นะครับส่วนเรื่องการระบบการเลี้ยงต่างๆนะครับถ้าหากว่าท่านใดมีความสนใจที่จะเรียนรู้การเลี้ยงกุ้งในบ่อผ้าใบจริงๆในบ่อผ้าใบ250คิวเนี่ยสามารถเลี้ยงจนถึงไซส์จับได้ถึงหน้า3และหน้า2ได้เลยนะครับแต่ว่าเราต้องการย้ายให้เป็นระบบ3เฟสเพื่อที่จะเพิ่มรอบการผลิตกุ้งให้มันได้ 3-5 รุ่นต่อปีนะครับบ่อแรกที่เห็นอยู่ตอนนี้ย้ายไปเมื่อวานครับไซส์114ตัวเมื่อวานย้ายไปที่ประมาณตันหนึ่งนะฮะกุ้งอัตรารอดอยู่ที่ประมาณ100%กว่านะครับเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูหน้างานกันเลยนะครับเอามาดูอุปกรณ์ที่เห็นอยู่ก็คืออุปกรณ์การย้ายกุ้งนะครับอันนี้จะเป็นถังสแตนเลสสำหรับการย้ายกุ้งแต่ว่าเนื่องจากว่าการทำงานไม่ค่อยสะดวกเราก็เลยปรับเปลี่ยนมาใช้เป็นข้อลด12นิ้วลดมา6นิ้วนะครับแล้วก็จะใช้น้ำเป็นตัวผ่านแล้วก็จะใช้ไดโวขนาด6หมุนเติมน้ำใส่ด้านบนลงไปด้วยนะครับจะให้ดูด้านไหนชัดๆนะครับอันนี้ยังไม่มีน้ำถ้าเปิดน้ำก็จะไหลผ่านท่อนี้ไปแล้วก็ส่งไปตรงไปที่บ่อเลี้ยงเลยนะครับอีกสักครู่หนึ่งจะทำการย้ายกุ้งนะครับเราจะให้ดูกุ้งจริงๆว่ากุ้งที่เป็นตอนนี้สุขภาพเป็นยังไงบ้างยกกุ้งดูหน่อยครับเรามาดูกุ้งกันนะครับว่ากุ้งแข็งแรงขนาดไหนนะฮะกุ้งไซส์อยู่ประมาณ105ตัวครับโดยประมาณนะครับบ่อนี้ก็น่าจะมีอยู่มาสักตันกว่าบ่อนี้กินอาหารเฉลี่ยต่อวันอยู่ที่วัน60กิโลนะครับจะเป็นการให้อาหารตอนนี้ให้อาหาร5มื้อแล้วก็จะลงดูดเลนทุกวันนะครับวันละ1ครั้งแล้วก็ดูดเลนเสร็จก็จะเช็ดทำความสะอาดเรื่องของคราบสกปรกที่ติดกับสายยางส่วนในระหว่างการเลี้ยงก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำทุกวันนะครับช่วงท้ายๆของการเลี้ยงก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำ50%ส่วนแร่ธาตุต่างๆก็จะมีที่จะลงก็คือปูนโซเดียมไบคาร์บอเนตนะครับลง 10-20 ppm แล้วก็แมกนีเซียมคลอไรด์ก็ 10-20 ppm ส่วนแร่ธาตุรวมก็เช่นกัน 10-20 ppm ก็แล้วแต่เราดูหน้างานดูเรื่องของค่าคุณภาพน้ำว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนนะครับที่เห็นอยู่นี่ก็คือลมก็จะออกค่อนข้างทั่วถึงดีครับเราใช้จริงๆ2บ่อเราใช้ปั๊มลม
ขนาด10แรง1ตัวนะครับแชร์ลิง2บ่อตอนนี้ปัจจุบันบ่อนี้เราใช้ปั๊มลม 7.5 แรงนะครับก็เซฟไปได้ 2.5 แรงครึ่งนะฮะตอนนี้ที่เห็นอยู่ก็คือการเตรียมเก็บสายท่อดิฟออกมาเพื่อที่จะทำการลากกุ้งเพื่อให้มันสะดวกต่อการลากกุ้งนะครับเนี่ยฟาร์มนี้ชื่อว่าฟาร์มปันฟาร์มนะครับจะมีผู้จัดการอยู่2คนนะฮะใส่หมวกเดินเข้าไปแล้วก็คนที่อยู่ในน้ำอีกคนหนึ่งนะครับเป็นฟาร์มขนาดเล็กนะฮะต้นทุนในการเลี้ยงก็ค่อนข้างจะน้อยนะครับในการเลี้ยงบ่อผ้าใบแบบนี้จะเห็นว่าการจัดการต่างๆจะง่ายขึ้นนะครับสามารถเลี้ยงได้จนถึงไซส์โตเลยนะครับผมแต่ว่าอาจจะต้องมีการพาเชี่ยวออกบางครั้งบางส่วนนะเพื่อที่จะให้กุ้งในบ่อเนี่ยไม่แน่นจนเกินไปนะปัญหาเรื่องอุปสรรคช่วงท้ายๆของการอนุบาลกุ้งเนี่ย46 วันในบ่อในเฟสที่2เนี่ย ก็จะมีปัญหาในเรื่องของแอมโมเนียสูงครับแอมโมเนียอยู่ที่10 ppm นะฮะแล้วก็จะมีปัญหาเรื่องกุ้งกระโดดนะครับก็เท่ากับว่าการอนุบาลที่นี่จะมีอนุบาลการเลี้ยงถึง3เฟสที่1ก็คือบ่อ15คิวให้ไปดูที่บ่อ15คิวที่อยู่ในโรงต่างโน้นนะครับอนุบาล7วันแล้วก็ย้ายลงมาบ่อที่2ซึ่งเป็นเฟสที่2นะฮะ210คิว2บ่อก็ปล่อยบ่อละ100,000 ตัวนะครับจริงๆแพลนไว้จะอนุบาล1 เดือนแต่พอดีเรื่องการเตรียมบ่อในบ่อดินไม่พร้อมก็เลยต้องลากยาวจนถึง46 วันนะครับแล้วเราก็จะย้ายลงไปสู่บ่อดินด้านนู้นจริงๆบ่อดินทางด้านนี้เนี่ยพื้นที่อยู่ประมาณ5 ไร่ก็ปล่อยกุ้งลงไปสัก200,000ก็จะบางมากอันนี้ขอบแรกขอบต่อมาเนี่ยเราก็จะปล่อยความหนาแน่นเพิ่มขึ้นมีแผนจะปล่อยบ่อละประมาณ600,000นะครับคือหมายถึงว่าลงบ่อดินนะ600,000โดยที่อนุบาลบ่อในบ่อละ300,000เป้าหมายที่30 วันก็ตั้งเป้าหมายไว้ที่5 กรัมนะฮะแล้วก็ย้ายลงบ่อดินเรามาดูการลากกุ้งกันครับที่เห็นก็คือใช้อวนตาพริกไทยนะครับความกว้าง6 เมตรยาว10 เมตรนะครับกำลังลากกุ้งเข้ามานะเพื่อจะทำการย้ายนะครับเดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้ๆครับผมดูสิว่ารอบนี้จะขึ้นมามากน้อยแค่ไหนนะฮะเรามาดูการตัดกุ้งกันนะครับเอามาทางนี้เลยครับเอากล้องมาทางนี้เลยครับใช้ตัวย้ายก็ไม่มีความเสียหายย้ายกันแบบง่ายๆเลยนะครับหลายวันพลัง
สัก100แล้วมั้งในโลกไว้บอกขนาดนี้รอบนี้ประมาณ100กิโลครับเราจะตักพอประมาณครับถ้าตักเยอะไม่ได้เดี๋ยวมันจะอัดมองไม่ดีเลยให้เขาเห็นไหมโอเคพอแล้วต้องเป็นเอาโน่ตรงไฟคนนี้พอท่านเดี๋ยวเอาให้รอบน้ำเอาหน้าไม่ได้ใกล้นะดูมาใกล้ๆนะครับเดี๋ยวเราเห็นชัดใกล้ๆกล้องตรงนี้หน่อยเป็นเครื่องมันจะแน่นเลยเป็นเครื่องมันจะแน่นตัวนี้ง่ายเนี่ยตึงได้ยุ่งเงินหนึ่งล้าน